สวัสดีครับพบกับวันนุวายกับการเล่าหนังแบบไวๆอีกเช่นเคยวันนี้เรามากับหนังเรื่อง Just Friends ปี 2018 จากเนเธอร์แลนด์อีกเรื่องนะครับเรื่องนี้ขอบอกเลยว่ากล้ามเน้นๆก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในลัทธิวายของเราโดยการกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งนะครับส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลยยอริสหนุ่มกล้ามตัวชาวดัตช์ที่ยังพยายามทำใจกับการจากไปของผู้เป็นพ่อที่เสียไปเมื่อเกือบ10 ปีก่อนเขาอาศัยอยู่กับแม่ที่กิจวัตรประจำวันของเธอก็คือการใช้เงินประกันจากการตายของสามีไปกับการช้อปปิ้งดื่มเหล้าและสัญญกรรมและดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบคนชาติอื่นเอาซะเลยพูดง่ายๆเธอเป็นพวกเหยียดเชื้อชาตินะครับงานอดิเรกของยอริสก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจและการบินโดรนในเวลาที่เขาคิดถึงพ่อเขาจะไปชมบรรยากาศที่ริมทะเลเพราะที่ตรงนี้มีความทรงจำระหว่างเขากับพ่ออยู่มากมายจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเอาอัฐิของพ่อออกมาจากร้านรับฝากเพราะว่าแม่ไม่อยากเสียเงินกับส่วนนี้อีกต่อไปพอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำว่าถ้าอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถนำไปทำแหวนหรือนำไปสักก็ได้แม่จึงรีบชวนพวกเขากลับเพราะเธอไม่ได้สนใจอยู่แล้วเธอไม่อยากเอาอัฐิไว้ที่บ้านยอริสจึงเป็นคนอาสาเก็บไว้เองยาร์ดหนุ่มลี้ภัยชาวซีเรียที่ไปเป็นนักศึกษาแพทย์ที่อัมสเตอร์ดัมตอนอยู่ที่นั่นเขาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานท่ามกลางแสงสีเสียงและของมึนเมาแต่ตอนนี้เขาต้องกลับมาที่บ้านเพราะว่าเขาได้ดรอปเรียนเรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยลงรอยกับแม่สักเท่าไหร่นักพอถึงที่บ้านเขาก็ทราบว่ารายจ่ายของครอบครัวได้เพิ่มมากขึ้นเขาจำเป็นต้องไปหางานทำย้ายมาสมัครสอนเรียนโตคลื่นเพราะเมื่อก่อนเขาเคยทำงานที่นี่แต่เขาก็ต้องพบว่าไม่มีตำแหน่งว่างสำหรับเขาแล้วเขาจึงได้รับจ็อบสอนแทนเป็นครั้งคราวและเพื่อนสาวก็ได้ชวนให้เขาอยู่เล่นด้วยกันก่อนยอริสที่ตอนนี้กลับมายังสถานที่ที่เขาคุ้นเคยพร้อมกับอัฐิของพ่อที่หวังจะปลดปล่อยสู่น้ำทะเลแต่เขาก็ยังทำใจไม่ได้ในขณะเดียวกันเขาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีบางคนกำลังเล่นโต้คลื่นอยู่เขาจึงตัดสินใจบินโดรนไปดูใกล้ๆและได้พบว่าเป็นชายหนุ่มรูปร่างดีเขาจึงยิ้มออกมาจากนั้นยอริสก็ได้แอบนำอัฐิของพ่อมาซ่อนไว้ที่บ้านแล้วเขาก็ได้มาออกกำลังกายที่ยิมแต่เขาก็ต้องสะดุดตากับบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมันช่างเย้ายวนใจเขาให้อ่อนละทวยเหลือเกินเขาได้แอบมองสิ่งนั้นอยู่นานจนมีสายโทรเข้าจากคุณยายมาขัดจังหวะตัดมาที่ยาร์ดเขาได้มาที่บริษัทจัดหางานและงานที่เขาได้ก็คืองานทำความสะอาดที่บ้านของออนส์หญิงชราอารมณ์ดีและดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวระหว่างที่ทั้งสองคุยกันก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาเธอจึงพูดว่านั่นต้องเป็นเจ้าลิงแน่ๆเลยพร้อมกับออกไปต้อนรับด้วยความเร่งรีบคุณยายทักทายหลานชายด้วยความคิดถึงแล้วเธอก็บอกว่าจ้างแม่บ้านคนใหม่แล้วยาริสหันหลังกลับมาดูก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเพราะนี่คือชายหนุ่มที่เขาบินโดรนไปหาทั้งสองได้ทักทายกันยายก็ได้แนะนำว่ายาร์ดเป็นครูสอนโตคลื่นยาริสก็เลยบอกว่าผมรู้ทำให้ทั้งสองแปลกใจเล็กน้อยเขาจึงแก้ตัวด้วยความเลิกลักว่ายายเป็นคนบอกยายจึงบอกไปว่าแต่เขาเพิ่งมาทำงานวันแรกเองนะซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรู้เลยว่าหลานชายคิดยังไงพร้อมกับยิ้มแบบอารมณ์ชอบไปหนึ่งทีจากนั้นยอริสก็ได้ช่วยแต่งกิ่งไม้ให้คุณยายและเขาก็ไม่ลืมที่จะถอดเสื้อเพื่อเผยเรือนร่างอันกำยำของเขาพร้อมกับฟังเพลงคู่ใจไปด้วยและด้วยความร้อนของเขานั้นทำให้ยาร์ดแทบละสายตาไม่ได้เลยเขาจึงอาสาเอาโยเกิร์ตไปให้ซึ่งมันก็ทำให้ยอริสตกใจจนเผลอตัดสายไฟไปยายจึงบอกให้เขาเอาไปซ่อมหลังจากลายอริสแล้วยายก็แซวคำๆว่ายาร์ดเอาแต่มองกล้ามของยอริสจนเขาไม่เป็นตัวของตัวเองพร้อมกับบอกเพื่อนบ้านที่แอบดูพวกเขาคุยกันโดยน้ำเสียงกวนๆว่าระวังหน่อยนะเธอตาจะหลุดจากเบ้าแล้วพอกลับถึงบ้านยอริสก็พบว่าแม่ได้เอาอัฐิมาคืนไว้ที่ห้องพร้อมกับเขียนโน้ตไว้ว่าหาเจอแล้วตัดมาที่ยาร์ดพอที่บ้านรู้ว่าเขาได้งานทำความสะอาดแม่กับน้องสาวก็ไม่โอเคเท่าไหร่พร้อมกับบ่นว่าเขากำลังเสียเวลาชีวิตให้เขากลับไปเรียนต่อซะ
จากนั้นยอริสก็ได้มาบ้านพี่สาวและเสนอว่าให้ซ่อนกระดูกของพอไว้ที่ห้องใต้หลังคาได้ไหมแต่เธอก็ไม่เห็นด้วยพร้อมกับแนะนำให้เขาเอากระดูกไปสักแต่อย่าให้แม่รู้ก็พอจากนั้นยอริสก็ได้มาสมัครเรียนโตคลื่นสาวผมทองเพื่อนยาดก็ดูเหมือนจะสนใจเขาเป็นพิเศษแต่พอเขาทราบว่าเธอเป็นคนสอนเขาก็บอกว่าขอคิดดูก่อนแล้วกันเวลาต่อมาเขาได้นำเครื่องตัดหญ้าใหม่มาให้ยายยาดจึงทักทายไปด้วยน้ำเสียงกวนๆว่าไงเจ้าลิงฟังเพลงอะไรนะเขาจึงตอบไปว่านายไม่รู้หรอกยาดจึงขอดูและปรากฏว่ามันเป็นลิสต์เพลงที่พวกเขาก็ชอบเหมือนกันแล้วทั้งสองก็ได้ฟังเพลงด้วยกันหลังจากเอาของให้ยายแล้วยอริสจึงรีบกลับบ้านไปขณะเดียวกันยัดก็ตะโกนขอเบอร์เขาแต่เขาก็ทำเหมือนไม่ได้ยินคุณยายสายชิปเปอร์จึงไม่รีรอบอกเบอร์เขาในทันทีในเวลาต่อมาขณะที่ยอริสกำลังออกกำลังกายอยู่นั้นก็มีเพื่อนใหม่จาก WhatsApp ทักเข้ามานั่นก็คือยัดนั่นเองด้วยภาพโปรไฟล์อันยั่วยวนของเขาทำให้ยอริสยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวเขาจึงนัดเจอกับยาดในตอนบ่ายพรุ่งนี้กันแม่ของยอริสมาหายายที่บ้านเพื่อปรึกษาเรื่องการจัดงานวันเกิดฉลองอายุครบ80 ปีของเธอแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองจะคุยกันไม่ลงรอยสักเท่าไหร่ยิ่งพอเธอรู้ว่าแม่จ้างคนทำความสะอาดเป็นชาวซีเรียเธอก็ยิ่งไม่พอใจเพราะกลัวแม่จะได้รับอันตรายหญิงแก่ไม่ยอมรับฟังและพยายามบอกว่าเขาเป็นคนดีเธอจึงจากไปด้วยความหัวเสียที่บ้านยอริสก็ได้พบว่าแม่เอาอัฐิมาไว้ข้างนอกอีกแล้วเขาจึงนำไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าแถมเธอยังบ่นเรื่องคุณยายที่จ้างพวกลี้ภัยมาทำงานให้เขาฟังด้วยยอริสจึงแก้ตัวแทนยาดว่าเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ขณะเดียวกันข้อความของยาดก็เด้งมาพอดียอริสจึงตอบไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับจากนั้นเขาก็มารับยาดพร้อมกับนั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยกันระหว่างทางยาดจับไปที่ไหล่ของยอริสเพื่อทรงตัวแต่เขาก็เอื้อมไปย้ายมือของยาดมาโอบที่เอวของเขาอย่างแน่นๆและเขาก็ไม่พลาดที่จะเก็บโมเมนต์นี้ไว้พวกเขาได้เที่ยวบินโดรนเล่นด้วยกันในหลายที่จนมาจบที่ทุ่งหญ้าทั้งสองนอนคุยกันถึงเรื่องต่างๆทั้งเรื่องเรียนและเรื่องครอบครัวด้วยจากนั้นดวงตาของทั้งคู่ก็ค่อยๆจ้องไปที่ใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างไม่ละสายตายาดค่อยๆใช้มือสัมผัสไปที่คอของยอริสและนำปากไปประกบกับริมฝีปากนุ่มนวลของเขาอย่างช้าๆทั้งสองจูบกันอย่างโรแมนติกท่ามกลางทุ่งหญ้าอันไพศาลวันต่อมายาดมาทำงานที่บ้านคุณยายตามเคยทั้งสองเปิดเพลงพูดคุยกันถูกคอขณะเดียวกันยอริสก็ได้คอมาหายาดคุณยายจึงแซวว่าแฟนหลานน่ะเขาเป็นคนดีมากเลยพอวางสายเสร็จเธอก็แนะนำว่าพวกเธอต้องระวังอย่าไปติดโรคร้ายมาเชียวล่ะที่บ้านของยาดน้องสาวเขาก็รู้แล้วว่าทั้งสองคบกันเธอเห็นท่าทางแบดบอยของเขาแล้วจึงบอกว่าแม่ต้องบังคับให้เลิกกันเหมือนแฟนเก่านายแน่เลยแต่เธอก็แอบให้กำลังใจว่าแม่เขาจะรับได้พร้อมกับเชียร์ให้กดหัวใจให้เพราะเขาน่ารักมากทั้งสองได้มาเจอกันอีกครั้งยาดจึงสอนโต้คลื่นให้กับยอริสซึ่งวันแรกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ทุลักทุเลไปนิดหลังจากการเรียนของวันแรกพวกเขาก็ได้มาแอบในที่ลับตาจากนั้นยอริสก็ได้อาสาถอดชุดให้ยาดใช้ฝ่ามืออันเย็นเฉียบลูบไหลไปที่แผงอกอันกำยำของยอริสกลิ่นกายที่คุ้นเคยได้โอบกอดกันและกันไว้ทั้งสองหลังจากเสร็จกิจพวกเขาก็ได้มาดื่มด่ำบรรยากาศที่ริมทะเลด้วยกันยอริสได้ชวนยาดออกเดทเขาไม่รีรอตอบตกลงในทันทีวันต่อมายาดที่กำลังแต่งตัวเขาถามแม่พร้อมกับรูปแฟนให้ดูแม่ก็บอกว่าเธอรู้นานแล้วเขาจึงถามความคิดเห็นเธอว่าเป็นยังไงบ้างเธอก็ตอบไปว่าถ้าเป็นแม่ก็จะไม่คบกับเขายาดได้ยินอย่างนั้นเขาจึงรีบออกไปด้วยท่าทางไม่แยแสทั้งสองได้มาเจอกันที่ร้านตามนัดพวกเขาก็สวีทกันตามภาษาคู่รักแต่ก็มีสวะในร้านล้อเลียนและเหยียดเพศพวกเขาอย่างรุนแรงยอริสที่ตอนนี้กล้ามเนื้อของเขาถูกตารางนิ้วอัดแน่นไปด้วยความโทสะอยากจึงบอกให้เขาใจเย็นๆแต่มันก็ไม่สามารถหยุดความโมโหได้เขาจึงเดินไปจัดการโดยการกดหัวมันไปที่โต๊ะแล้วค่อยๆเอาซอสราดไปที่บนหน้าซึ่งก็ทำให้พวกมันข
นหัวลุกไปตามๆกันญาติที่ทนกับเหตุการณ์ไม่ไหวจึงวิ่งหนีไปพร้อมกับต่อว่ายอริสว่าทำไมต้องมีเรื่องด้วยยอริสก็บอกว่าถ้าไม่ตอบโต้มันก็จะโดนบูลลี่อยู่แบบนี้ญาติจึงบอกไปว่านั่นเป็นวิธีที่โง่มากการเดทครั้งแรกของพวกเขาพังยับไม่เป็นท่าพวกเขาจึงแยกย้ายกันกลับบ้านจากนั้นยอริสก็ได้ทักไปหาญาติว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันไหมญาติตอบมาว่าโอเควันต่อมาทั้งสองได้มาบินโดรนด้วยกันอีกครั้งแต่การสนทนาดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นนักด้วยแรงกดดันจากทั้งสองครอบครัวญาติจึงตัดสินใจบอกว่าเราคงไปกันไม่รอดให้เราเป็นแค่เพื่อนกันได้ไหมซึ่งประโยคนั้นทำให้ยอริสโมโหมากเขาจึงพูดกับญาติด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดว่าแล้วที่ผ่านมามันเป็นแค่เพื่อนกันหรอจากนั้นพวกเขาจึงขี่รถกลับบ้านไปพอส่งญาติเสร็จเขาก็ขับหนีไปโดยไม่มีแม้แต่คำลาญาติมารอรถบัสเพื่อที่จะไปอัมสเตอร์ดัมแต่พอมาถึงเขาก็กลับเปลี่ยนใจที่บ้านญาติก็ได้ทะเลาะกับแม่อีกครั้งทั้งเรื่องเรียนและเรื่องแฟนด้วยทำให้เขาเสียใจมากจนพอต้องมาคุยด้วยและในที่สุดพวกเขาก็ได้เคลียร์ใจกันตัดมาที่บ้านของยอริสแม่ก็ได้เข้ามาที่ห้องเขาพร้อมกับเอารูปสามีมาดูและเธอก็บังเอิญไปเปิดคลิปของยอริสทำให้เธอรู้ความจริงว่าทั้งสองแอบคบกันและเธอก็ได้มองไปที่รูปของสามีที่เขากำลังสื่อว่าฉันโอเคซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเปิดใจและยอมรับเขาขึ้นมาตอนกลางคืนยอริสได้เปิดวิดีโอของพวกเขาที่เคยใช้เวลาอย่างมีความสุขด้วยกันเขาจึงลงมาดื่มไวน์ข้างล่างแล้วแม่ก็เดินร้องไห้เข้ามาพร้อมกับสภาพหน้าที่เต็มไปด้วยการศัลยกรรมเธอพูดด้วยความโมโหว่าเธอจะไม่ไปหาหมอคนนี้อีกแล้วพอเธอรู้ว่าลูกชายอกหักจึงเรียกยอริสไปนั่งไกลๆพร้อมกับพูดว่าแต่ก่อนลูกไม่เป็นแบบนี้นะยอริสจึงถามด้วยความขุ่นเคืองว่าแปลกไปเหมือนพ่อหรอแล้วเธอก็บอกว่าลูกใส่กางเกงในผิดด้านจากนั้นเขาก็ถอดกางเกงในที่ห่อหุ้มยอริสน้อยออกแล้วเดินโถงๆขึ้นห้องไปทันทีตัดมาที่ญาติที่กำลังสอนเด็กๆเล่นโต้คลื่นแต่น้ำเสียงของเขาเหมือนคนกำลังโมโหทำให้เด็กๆกลัวจนจะแทบหนีกลับบ้านเพื่อนสาวจึงมาขอรับช่วงต่อและขอให้เขากลับบ้านก่อนวันนี้ขณะเดียวกันยายก็ได้โทรหายอริสให้เขาพาแมวไปหาหมอระหว่างทางยอริสก็บอกยายว่าเขากับญาติเลิกกันแล้วพอมาถึงหมอพวกเขาก็ต้องพบว่ามันเป็นวันสุดท้ายของแมวแล้วซึ่งมันก็ทำให้ยายเสียใจมากเธอจึงไปหาอะไรดื่มกับหลานรักทั้งสองได้พูดคุยกันจนทำให้ยอริสคิดได้เธอจึงบอกให้ยอริสไปคุยกับญาติดีๆยอริสก็ได้มาหาญาติจริงๆแต่ญาติกลับบอกให้แม่ช่วยโกหกว่าเขาไม่อยู่ยอริสจึงถามด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองว่าแปลว่าคุณไม่ชอบผมใช่ไหมทั้งที่คุณไม่รู้จักผมด้วยซ้ำแล้วเขาก็เดินจากไปแม่จึงบ่นให้ญาติว่าอย่าทำแบบนี้อีกมันขี้ขลาดต่อมายอริสก็ได้มาเคลียร์ใจกับแม่เพราะตลอด10 ปีที่ผ่านมาเธอโกหกมาตลอดว่าทิ้งของพ่อไปหมดแล้วแต่ความจริงก็คือเธอเก็บมันไว้อย่างดีเลยทีเดียวเธอจึงเอากุญแจให้เขาทำให้เขาดีใจมากและขับรถไปที่นั่นในทันทียอริสเนมาเปิดสิ่งของพ่อและเขาก็ได้นำเสื้อของพ่อมาใส่พร้อมกับย้อนดูภาพวันเก่าๆของครอบครัวยัดไปหายอริสที่บ้านแม่จึงบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนเขาจึงได้มาตามหายอริสที่ตอนนี้นั่งดูวิดีโอพร้อมน้ำตาอยู่ญาติได้ขอโทษเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือยอริสก็ได้มาสวมกอดญาติและยิ้มออกมาด้วยความดีใจแล้วทั้งสองก็ได้จูบคืนดีกันวันต่อมาพวกเขาก็ได้พายายมาเดินเที่ยวและต่อด้วยการเซอร์ไพรส์วันเกิดของเธออย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทำให้เธอน้ำตาซึมออกมาด้วยความดีใจยิ่งไปกว่านั้นคือเวลาที่เธอดูหลานรักกับแฟนเธอจะยิ้มไม่หุบเลยเพราะว่าเธอชอบญาติมากและครอบครัวของพวกเขากลับมามีความสุขกันอีกครั้งวันต่อมายอริสก็ได้เอาเท่าของพ่อมาสักและได้ตัดสินใจจะปลดปล่อยเขาสักทีพวกเขาได้ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันที่ทะเลสาบยอริสให้แม่เป็นคนเทเท่ากระดูกแต่เธอพยายามยังไงก็ไม่ได้เธอจึงพูดบนเล่นว่าเขาไม่ยอมออกมายอริสจึงไปช่วยแม่อีกแรงโดยการโยนลงไปทั้งอัฐิและพวกเขาก็เดินกลับบ้านพร้อมกันจากนั้นยอริสกับญาติก็ได้มาเล่นบอลด้วยกันอย่างมีความสุข
ไงเจ้าลิงฟังเพลงอะไรนะเขาจึงตอบไปว่านายไม่รู้หรอกยักษ์จึงขอดูและปรากฏว่ามันเป็นลิสต์เพลงที่พวกเขาก็ชอบเหมือนกันแล้วทั้งสองก็ได้ฟังเพลงด้วยกันมัดซีนาบอนมัดซีนาบอน จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Just Friend เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนไว้ที่ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ